สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่วงนี้เทศกาลกินเจนะคะทางช่องรักสุขภาพนะคะเอาขนมเจนะคะถึง5อย่างด้วยกันนะคะมาฝากซึ่ง5อย่างนี้นะคะจะทำให้คุณอิ่มนานและสำคัญอร่อยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเมนูแรกกันเลยตอนแรกเรามาทำนมถั่วเหลืองกันก่อนค่ะโดยที่เราจะใช้ถั่วเหลืองซีกนะคะแช่ทิ้งไว้นะคะ1คืนค่ะหลังจากนั้นนะคะพอผ่านไป1คืนให้เราไปล้างน้ำนะคะประมาณ 3-4 น้ำค่ะแล้วทีนี้มาปั่นกันค่ะการปั่นนะคะเราจะต้องปั่นนะคะน้ำกับถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองที่แช่ไว้ประมาณ200 กรัมและน้ำ1 ลิตรนะคะค่อยๆปั่นนะคะให้ละเอียดมากที่สุดนะคะปั่นไปนะคะจนหมดนะคะหลังจากนั้นเราไปทำการกรองกันนะคะซึ่งการกรองนี้นะคะเราก็จะได้น้ำถั่วเหลืองน้ำนมถั่วเหลืองที่เข้มข้นนะคะพยายามนะคะรีดน้ำออกจากถั่วเหลืองให้เยอะที่สุดนะคะค่อยๆรีดไปนะคะหรือใครจะใช้ถุงก็ได้นะคะขั้นตอนนี้สำคัญค่ะหลังจากนั้นเราเอาไปตั้งไฟกันนะคะโดยที่เราจะใช้ไฟกลางนั่นเองค่ะค่อนข้างต่ำนะคะตั้งไว้ตลอดเวลานะคะจนเดือดนะคะและคนนะคะทีนี้มันจะมีฟองเต้าหู้ออกมานะคะให้เพื่อนๆนะคะช้อนฟองเต้าหู้ทิ้งนะคะในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใส่นะคะน้ำตาลหรืออะไรเป็นอันขาดนะคะเราจะไปเสิร์ฟนะคะเป็นโยเกิร์ตตอนนั้นเราอาจจะแอปเปิลไซรัปกันก็ได้นะคะทีนี้นะคะเรารอให้มันอุ่นนะคะอุ่นนะคะก็คือแย่มือลงไปนะคะน้ำเต้าหู้ค่อนข้างอุ่นมาใส่ภาชนะในลักษณะอย่างนี้เลยค่ะเทใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะและหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตสุดเจนะคะซึ่งนะคะมีขายตามเซเว่นหรือก็โลตัสนะคะทีนี้นะคะเราจะใช้โยเกิร์ตนมถั่วเหลืองนะคะสำหรับคนที่แพ้นมวัวตัวนี้นะคะจะใช้ดีมากๆนะคะตัวนี้เป็นเนื้อเหลวนะคะมีกลิ่นถั่วเหลืองแล้วก็แคลอรี่น้ำตาลน้อยมากๆนะคะตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะมีหลากหลายรสนะคะแต่เราต้องเลือกนะคะรสธรรมชาติเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นรสนมถั่วเหลืองแท้นั่นเองค่ะเราค่อยๆใส่ลงไปนะคะหลังจากนั้นนะคะคนนะคะนมถั่วเหลืองนะคะกับโยเกิร์ตให้เข้ากันนะคะและปิดฝาทิ้งไว้นะคะ24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงผ่านไปเรามารุ้นกันค่ะว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะคะนี่นะคะเราเริ่มเปิดกันเลยค่ะนี่นะคะเราก็จะได้โยเกิร์ตนมถั่วเหลืองในลักษณะอย่างนี้นะคะคนทานเจสามารถทำทานได้นะคะเราสามารถทานกับผลไม้หรือต่อยอดทำเค้กก็ได้นะคะซึ่งทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักก็ได้นะคะซึ่งเราสามารถกับแอปเปิลไซรัปหรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือรสหวานออกนิดๆ
หลังจากไปดูแล้วนะคะ5สูตรนะคะอยากให้ลองทำทานนะคะใครทำทานแล้วลองมาเม้นบอกเลยลองมาเม้นบอกกันมั่งนะคะรับรองทั้ง5สูตรอร่อยทุกสูตรค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ